เมื่อ 12 ปีที่แล้ววงการวิทยาศาสตร์ถูกสั่นสะเทือนด้วยทฤษฎีที่ว่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ 12,800 ปีก่อนเกิดจากการชนของดาวหางทฤษฎีนี้ได้จุดชนวนการถกเถียงที่ยาวนานในวงการวิชาการระหว่างกลุ่มที่เชื่อว่าเป็นผลจากดาวหางกับกลุ่มที่เชื่อว่าเป็นการระเบิดของภูเขาไฟจนกระทั่งในปี 2024 การค้นพบใหม่นั้นได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์อาวุโสหลายท่านต้องเปลี่ยนจุดยืนและเปิดเผยให้เห็นว่าบางครั้งความจริงอาจจะซับซ้อนกว่าที่คิดติดตามเรื่องราวของการถกเถียงครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้ในสงครามทฤษฎีการสูญพันธุ์และการถกเถียงครั้งใหญ่ของวงการวิทยาศาสตร์ 1. การค้นพบที่สั่นสะเทือนวงการในปี 2007 นักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้ตีพิมพ์ผลงานในวารสารวิชาการที่ทรงอิทธิพลนำเสนอหลักฐานที่พบในชั้นหินอายุ 12,800 ปีที่กระจายตัวอยู่ทั่วทวีปอเมริกาเหนือและในประเทศเบลเยียมพวกเขาพบอนุภาคแม่เหล็กขนาดจิ๋วที่เรียกว่าไมโครสเฟียรูแร่อิริเดียมที่พบได้น้อยมากบนโลกและเพชรนาโนซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการชนของวัตถุนอกโลกการค้นพบนี้ถือเป็นการนำเสนอสาเหตุใหม่ของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคไพลสโตซีนและอธิบายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างฉับพลันที่เรียกว่า Younger Dryas ซึ่งทำให้อุณหภูมิในซีกโลกเหนือลดลงถึง 10 องศาเซลเซียสในเวลาเพียงไม่กี่ปีทฤษฎีนี้ได้รับการตอบรับอย่างร้อนแรงเพราะสามารถอธิบายปริศนาหลายอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งการสูญพันธุ์ของสัตว์ใหญ่หลายชนิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงและการล่มสลายของวัฒนธรรมโควิสซึ่งเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเหนืออย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งกลับมองว่าหลักฐานเหล่านี้ยังไม่เพียงพอที่จะสรุปว่าเกิดจากดาวหางและพวกเขามีคำอธิบายที่แตกต่างออกไป 2. ฝ่ายสนับสนุนทฤษฎีดาวหางผู้สนับสนุนทฤษฎีดาวหางได้นำเสนอหลักฐานที่น่าสนใจหลายประการโดยเฉพาะการค้นพบไมโครสเฟียรูจำนวนมากในพื้นที่ต่างๆถึง 18 แห่งใน 4 ทวีปซึ่งมีลักษณะพิเศษที่เกิดจากการหลอมละลายที่อุณหภูมิสูงมากและมีองค์ประกอบทางเคมีที่บ่งชี้ว่ามาจากวัตถุนอกโลกการค้นพบที่สำคัญอีกประการคือการค้นพบแร่แพลตินัมในปริมาณสูงผิดปกติในชั้นน้ำแข็งที่กรีนแลนด์โดยระดับของแพลตินัมเพิ่มขึ้นถึง 100 เท่าในช่วงเวลาเพียง 14 ปีซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงนักวิทยาศาสตร์พบว่าแร่นี้มีความเข้มข้นสูงในดาวหางแต่พบได้น้อยมากในเปลือกโลกนอกจากนี้ยังพบหลักฐานการเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในช่วงเวลาเดียวกันจากตัวอย่างชั้นดินใน 152 ทะเลสาบและแหล่งตะกอนทั่วโลกซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเผาไหม้ของมวลชีวภาพในปริมาณมหาศาลสอดคล้องกับสมมติฐานที่ว่าการชนของดาวหางทำให้เกิดคลื่นความร้อนและไฟไหม้ในวงกว้างจนส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศทั่วโลก 3. ฝ่ายคัดค้านและทฤษฎีภูเขาไฟฝ่ายที่คัดค้านทฤษฎีดาวหางได้นำเสนอคำอธิบายที่แตกต่างออกไปโดยเฉพาะการค้นพบหลักฐานการระเบิดของภูเขาไฟเลเชอร์ซีในเยอรมนีซึ่งเป็นการระเบิดครั้งรุนแรงที่สุดในยุโรปในรอบ 100,000 ปีจากการศึกษาในถ้ำและแกนน้ำแข็งพบว่าการระเบิดครั้งนี้ปล่อยซัลเฟอร์ออกมามากกว่าการระเบิดของภูเขาไฟใดๆในยุคประวัติศาสตร์นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าอนุภาคไมโครสเฟียรูที่พบอาจจะเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติอื่นๆเช่นการระเบิดของภูเขาไฟหรือการสะสมตัวของฝุ่นอุกกาบาตที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีการสะสมตัวของตะกอนพวกเขายังตั้งข้อสังเกตว่าหากเกิดการชนของดาวหางจริงๆก็น่าจะพบหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่หลงเหลืออยู่การศึกษาในถ้ำฮอลส์เคปรัฐเท็กซัสแสดงให้เห็นว่าแร่ออสเมียมและแพลตินัมที่พบมีลักษณะที่สอดคล้องกับการเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟมากกว่าวัตถุนอกโลกนอกจากนี้การวิเคราะห์ข้อมูลจากแกนน้ำแข็งในกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกายังแสดงให้เห็นว่าการระเบิดของภูเขาไฟเกิดขึ้นก่อนที่จะพบการเพิ่มขึ้นของแร่แพลตินัมประมาณ 45 ปีนักวิจัยหลายคนเชื่อว่าการระเบิดของภูเขาไฟที่รุนแรงอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเท่าภูเขาไฟที่ลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศสามารถบดบังแสงอาทิตย์และทำให้อุณหภูมิลดลงได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์หลายครั้งแม้จะเป็นการเกิดในระดับที่มีความรุนแรงน้อยกว่า 4.
การพลิกผันของสถานการณ์จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2024 เมื่อมีการค้นพบหลักฐานใหม่เกี่ยวกับควอร์ตซ์ที่แตกร้าวจากแรงกระแทกในหลายพื้นที่ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกาที่รัฐนิวเจอร์ซีย์แมริแลนด์และเซาท์แคโรไลนานักวิทยาศาสตร์พบว่าลักษณะการแตกของผลึกควอร์ตซ์นี้เกิดจากแรงกดดันและอุณหภูมิสูงมากซึ่งสอดคล้องกับการระเบิดในอากาศของวัตถุนอกโลกการค้นพบนี้ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์อาวุโสหลายท่านต้องทบทวนจุดยืนรวมถึงดร.วอลเลซ โบรเกอร์ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้าน Younger Dryas ที่เคยคัดค้านทฤษฎีดาวหางอย่างแข่งขันได้ออกมายอมรับว่าการค้นพบแพลตินัมในชั้นน้ำแข็งที่กรีนแลนด์ชี้ให้เห็นชัดว่าเกิดจากการชนของวัตถุนอกโลกในช่วงเวลานั้นจริงขณะเดียวกันการศึกษาในถ้ำสตาราจิมกาสาธารณรัฐเช็กได้แสดงให้เห็นว่าการระเบิดของภูเขาไฟเลเชอร์ซีเกิดขึ้นก่อนที่จะพบหลักฐานของวัตถุนอกโลกทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ทั้งสองอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันและอาจส่งผลกระทบร่วมกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่นี้ 5. บทสรุปและผลกระทบต่อวงการวิทยาศาสตร์การถกเถียงเรื่องสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อ 12,800 ปีก่อนได้แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จากเดิมที่แต่ละฝ่ายพยายามพิสูจน์ว่าทฤษฎีของตนถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวการค้นพบใหม่ๆได้นำไปสู่ความเข้าใจว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ซับซ้อนอาจเกิดจากหลายสาเหตุประกอบกันการศึกษาพบว่าช่วงเวลาดังกล่าวอาจเกิดเหตุการณ์สำคัญซ้อนกันทั้งการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่และการชนของวัตถุนอกโลกซึ่งร่วมกันส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในซีกโลกเหนือที่อุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลันถึง 10 องศาเซลเซียสในเวลาเพียงไม่กี่ปีบทเรียนสำคัญจากการถกเถียงครั้งนี้คือการยอมรับหลักฐานใหม่และการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างแม้จะขัดแย้งกับความเชื่อเดิมดังเช่นกรณีของดร.โบรเกอร์ที่ยอมเปลี่ยนจุดยืนเมื่อพบหลักฐานที่ชัดเจนซึ่งนับเป็นตัวอย่างของการทำงานทางวิทยาศาสตร์ที่ดีความรู้ที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ยังมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันโดยเฉพาะการตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้นและส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบนิเวศและอารยธรรมมนุษย์เรื่องราวการถกเถียงครั้งนี้ไม่เพียงแต่เผยให้เห็นว่าโลกของเราเคยเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างไรแต่ยังบอกเราว่าบางครั้งเส้นทางสู่ความจริงอาจไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวเมื่อ 12,800 ปีก่อนการระเบิดของภูเขาไฟและการชนของดาวหางส่งผลสะเทือนไปทั่วโลกและทิ้งร่องรอยให้นักวิทยาศาสตร์ได้ไขปริศนามาจนถึงปัจจุบันความรู้เหล่านี้อาจช่วยให้เราเข้าใจและเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตเพราะเมื่อพูดถึงพลังของธรรมชาติเราอาจจะยังไม่รู้จักมันดีพอ